ตำรวจนะทีมทหารและทีมบริการนะใครจะลากรถได้เร็วกัน Team Police ไปซ้ายขยับแล้วไปซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายTeam Army ขึ้นแล้วไปเลยมาวิ่งTeam Bodyguard ไปลงมาล่างกันหน่อยดิเฮ้ยขอบคุณมากครับทุกคน